สดีครับใช่บอสปิ้นฟาร์มปะครับใช่ครับใช่ครับผมมาเอาเคสที่สั่งปิ้นไว้อะครับอ๋อเสร็จแล้วครับอยู่ข้างในครับอ๋อมาดูเลยครับมาดูเลยสวัสดีครับผมบอสเกติครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปเกี่ยวกับพิมพ์สามมิติกันแล้วกันคลิปวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมานะครับดอสเป็นคิดขึ้นมาเพราะว่าคุณมีความต้องการใช่ครับต้องย้อนไปตั้งแต่ผมมีโทรศัพท์ iPhone เครื่องแรกตอนนั้นเป็น iPhone 5s นะครับเคสโทรศัพท์ก็เป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นตัวเราได้บางคนอาจจะชอบลายนั้นลายนี้หรือว่าอยากจะมีกิมมิคอะไรติดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเนี่ยเติบโตมากับการเล่นเลโก้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าสิ่งที่เราชอบอย่างเลโก้เนี่ยมันจะสามารถมาคอมไบกับเคสโทรศัพท์ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขาสามารถรู้จักเราได้ง่ายขึ้นสมมติผมวางไว้อุ้ยเคสเลโก้ชอบเล่นเลโก้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น conversation starter ที่ดีใช่ใช่ซึ่งอันนี้ก็คืออันนั้นเลยอันนี้คือตัวแรกที่ผมเคยไปหาซื้อมาเป็นครั้งแรกที่สั่งของจาก Amazon มันเป็นแบบ third party ใช่แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า AFOL ย่อมาจาก Adult Fan of Lego โอ้เขาก็จะแบบสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ออกมาโอเคหลังจากนั้นกูก็ซื้อเครื่องใหม่ก็มาทำงานที่นี่แหละก็ได้ iPhone 11 Pro ไปไอความคิดของการอยากจะมีเคสเลโก้เนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้สิ่งที่ต่างกันออกไปก็คือว่าผมเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตว่า iPhone 11 Pro Lego Case ในทุกๆแพลตฟอร์มแล้วไม่มีใครขายเลยก็รู้สึกว่าทำไม 5s มันมีแต่ 11 Pro มันไม่มีมันใหม่กว่ามันควรจะมีวิทยาการมันก็ใหม่ขึ้นมันควรจะมีจริงๆเมื่อก่อนในไทยเนี่ยผมเคยเห็นนะมันมีขายที่ JJ Green มั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตอนนั้นเลยมองไปที่เครื่องพิมพ์3มิติเรารู้สึกว่าสิ่งนี้สามารถ generate มาให้เราได้ว่ะก็เลยไปลองสั่งมาได้เป็นอันนี้เป็นร้านข้างนอกสักที่นึงแหละตอนนั้นบอกพี่บอสว่าพี่บอสอยากได้เคสเลโก้เนี่ยพี่พิมพ์ให้ได้ปะตอนนั้นพี่บอสยังเรียกว่ายังมีความรู้ไม่พอที่จะสร้างสิ่งนี้ให้ผมได้ใช่ก็เลยนั่นแหละสั่งข้างนอกมาแล้วก็มาเป็นแบบนี้ก็มาเป็นชิ้นนะพอเวลาผ่านไปมันก็สลายไปตามกาลเวลานะครับเคสก็มีไว้เพื่อป้องกันอยู่แล้วใช่ก็ถูกต้องอยู่แล้วซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วเกาะมันร้าวแต่มันไม่สำคัญไอ้ตรงที่มันแตกเนี่ยมันไม่สำคัญที่มันสำคัญคือมันใช้ได้ไหมความเป็นปุ่มข้างหลังใช่ไหมใช่คือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่ามันไม่พอดี 100% มันก็ไม่หล่นนะถามว่าหล่นมันก็ไม่หล่นแต่มันแบบมันยังหลวมเอางี้ดีกว่ามันแน่นกว่านี้อีกนิดนึงจะรู้สึกดีกว่านี้ใช่ผมก็เลยเอามาลองวัดด้วยแล้วมันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าเลโก้1รูเนี่ยมันประมาณ 4.9 มิลเลยขนาดสตั๊ดมันใช่ไหมใช่ 4.93 ส่วนอันเนี้ยมันประมาณ 4.77 ก็คือมันหายไป 0.1 กว่ามิลน่ะอันนี้เป็นไฟล์ที่มีแจกฟรีในเน็ตใช่แล้วผมก็เลยลองปริ้นมาแล้วเนี่ยแล้วพอผมปริ้นปุ๊บโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกแม่งหลวมกว่าที่ไอ้ดอสมันสั่งพิมพ์ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอางี้ผมจะดีไซน์ปุ่มนี้แม่งขึ้นมาเองเลยผมก็เลยวัดว่าแล้วแต่ละปุ่มมันห่างกันเท่าไหร่วะเข้าใจปะผมก็ได้นี่8มิลพอดีจากสตั๊ดสู่สตั๊ดเนี่ยผมก็โอเคทั้งนั้นเรารู้แล้ว8มิลแล้วผมก็เลยไปวาดในแคทนะครับผมก็เลยปริ้นออกมาแบบเยอะมากเพื่อเอามาเทสว่าไซส์ไหนมันฟีลกู๊ดวะวันนี้มีประมาณแบบ20กว่าอันเนี่ยใช่ผมใช้เวลาเยอะมากในการพิมพ์ทั้งหมดนี้ออกมาในขณะที่คุณติดโควิดอยู่ ผมก็สร้างสิ่งนี้ให้คุณอยู่ anyway เว้ยผมก็หาจนเจอผมก็เลยเอาความกว้างของเม็ดนั้นมาแล้วผมก็เอาตัวไฟล์เดิมมันนะมาตัดปุ่มออกทั้งหมดเลยแล้วก็วาดปุ่มใหม่ลงไปเองเลยได้มาเป็นปุ่มนี้เฮ้ยมันฟีลกู๊ดมากผมภูมิใจในผลงานตัวเองนะผมภูมิใจในผลงานว่ามันใช้การได้แต่ว่าอันนึงที่เห็นว่ามันเป็นปัญหาก็คือพอลองใส่จริงปุ๊บเคสมันแตกซึ่งตรงเนี้ยเดาว่ามันเป็นที่ไฟล์มันอาจจะเพี้ยนเพราะว่าเครื่องพิมพ์ไอคนที่มันออกแบบเนี่ยมันพิมพ์แล้วมันใช้ได้อยู่คนเดียวเครื่องปริ้นของไอคนออกแบบอาจจะไม่ได้มาตรฐานเวลามันออกแบบมันก็เลยต้องออกแบบเผื่อเครื่องปริ้นตัวเองทำให้มันพิมพ์ได้อยู่คนเดียวเข้าใจป่ะเข้าใจผมเดาอันนี้ผมเดาว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าพลาสติกที่ผมใช้มันเป็นพลาสติกเวอร์ชันนุ่มด้วยมันเป็นพลาสติก PLA ที่เป็น PLA แบบนุ่ม PLA มีแบบแยกสาขาลงไปอีกมีแยกสาขาลงไปอีกเยอะทุกพลาสติกมีแยกสาขาลงไปอีกคือแต่ละพลาสติกมันมีคุณสมบัติที่มันไม่เหมือนกันเลยอย่าง PLA รู้สึกว่าจะทำมาจากข้าวโพดบ้างเนี่ยมันก็เลยแบบจะเปราะบางกว่านี้นึงแต่มันก็จะรักโลกมากกว่าตรงที่แบบแทนที่มันจะ100 ปีย่อยแต่25 ปีย่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องให้คนดูเห็นก่อนว่าเวลาใส่แล้วมันเวลาใส่แล้วเป็นยังไงใช่เนี่ยคือตอนใส่ดูมันแบบมันต้องยัดเข้าไปมันยัดใช่แล้วก็พอใส่เสร็จก็จะมีรอยปรินิดหน่อยเนื่องจากว่าเคสมันเล็กไปถูกต้องใช่ไหมแต่ประเด็นคือที่วันนี้มันยังไม่สำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่า iPhone 11 Pro ในสตูเนี่ยมีแค่ผมคนเดียวใช่ถ้าผมใช้ iPhone 11 Pro เหมือนคุณนะ
มันเสร็จไปแล้ว ถ้าเป็นงี้บอสปิ้นฟาร์มมีโซลูชันให้ยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมกำลังเอาไฟล์เดิมเนี่ยพิมพ์ด้วยพลาสติกชนิดใหม่อยู่ก็เดี๋ยวเราจะลองดูว่าพลาสติกที่มันเหนียวขึ้นเนี่ยยัดเข้าไปแล้วมันจะแตกไหมถ้ามันยังแตกอยู่เราก็ต้องเปลี่ยนไฟล์ละอีกโซลูชันที่ผมอยากจะลองทำก็คือผมจะเอาสเกจเนี้ยคูณไฟล์ไป 2% scale everything up เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้โทรศัพท์แม่งยัดเข้าง่ายขึ้น และในขณะเดียวกันปุ่มแม่งก็จะแน่นขึ้นอีกนิดนึงด้วยโอเคงั้นตอนนี้คุณก็ออกแบบไปก่อนแล้วกันได้โอเคครับงั้นเดี๋ยวข้ามไปทำแลบดอทต่อเลโก้บน iPhone ครับก็เดี๋ยวระหว่างที่พี่บอยเขาปริ้นอีกตัวหนึ่งให้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัว Start ตัวนี้นะครับเป็นเบสเพลทในการต่อชิ้นงานของเราก่อนเบื้องต้นเรามาทำให้ดูก่อนว่ามันสามารถเล่นอะไรกับเจ้าเพลทอันนี้ได้บ้างนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะต่อเป็นเริ่มจากเบสิกก่อนต่อเป็นชื่อตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้เทคนิคที่อันนี้ใช้จะเป็นการต่อแบบ Lego Mosaic ครับก็คือสิ่งนี้นะครับก็นับว่าเป็นเหมือน1พิกเซลเนาะแล้วเราก็ละเลงลงไปว่าพิกเซลนี้เราอยากจะใช้อะไรมาเติมแค่นั้นเองเราอาจจะเติมอะไรตกแต่งเข้าไปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้อย่างต่อไปเราอาจจะลองทำเป็นลายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้มันสวยสะดุดตาอะไรอย่างนี้สมมุตินะอันนี้สมมุติเร็วๆเท่าที่ลองสกรีนพาร์ตต่างๆที่มีเนี่ยรู้สึกว่าเราอาจจะสามารถสร้าง Millennium Falcon ไซส์แบบไมโครสเกลขึ้นมาได้นะครับไมโครสเกลเนี่ยมันคือการที่เราย่อขนาดสิ่งที่ใหญ่มากๆเนี่ยลงมาให้เหลือแค่ไซส์แบบไซส์เล็กอะซึ่งการจะย่อรายละเอียดทุกอย่างลงมาทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับสิ่งที่เราทำได้คือการดึงเอาจุดเด่นหรือว่าส่วนที่เป็นไอคอนิกของสิ่งนั้นเนี่ยออกมาเมื่อกี้ที่ผมเห็นคือผมสามารถเอาเจ้าบริกมาวางเป็นแบบนี้อาจจะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นี่มันก็คือแล้วมันคงมีวิธีสักวิธีหนึ่งแหละเพราะว่าบริกมันส่งมาขนาดนี้แล้วมันดูยาวๆไปนิดนึงเนาะอาจจะจบที่หน้าตาประมาณนี้ครับพอมาแปะข้างหลังว้าคือผมชอบตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเคสตัวนี้มันเป็นตัวที่สมบูรณ์แล้วนะครับเราสามารถมีเคสโทรศัพท์แค่อันเดียวแต่ว่าเราเปลี่ยนหน้าตามันไปได้เรื่อยๆตามที่เราต้องการเลยเราก็แค่แกะออกแล้วก็ต่ออันใหม่เข้าไปที่เราอยากจะต่ออะไรอย่างเงี้ยวันนี้คืนนี้ผมอาจจะอยากโมมันใหม่อยากเติมชิ้นส่วนเข้าไปเพิ่มอยากเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้เลยมันเป็นวิธีที่เราจะได้อยู่กับสิ่งที่เราแบบโปรดปรานมันได้นานขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้สั่งปริ้นเพิ่มนะครับมาตามที่คุณลูกค้าร้องขอนะครับอันนี้เป็นชิ้นที่1นะครับก็จะมีหลายชิ้นเหรอเนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้คุณไปลองแกะซัพพอร์ตผมว่าผมทำได้ดีขึ้นในรอบนี้อันนี้ทำอะไรกับมันบ้างครับเนี่ยผมลองเพิ่มขนาดเป็น 102%ก็คือทุกอย่างมันจะใหญ่ขึ้นนิดนึงผมก็เลยเดาเองนะว่าถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นน่ะโทรศัพท์ก็จะเข้าง่ายขึ้นนิดนึงแล้วก็บริกก็จะแน่นขึ้นอีกนิดนึงเช่นกันก็แปลว่าทำอย่างเดียวได้นก2ตัวเลยส่วนอันนี้ฮะว้าวมังกรหยกไปละม้วนเดียวกันเลยเหรอม้วนเดียวกันใช่โอเคครับเดี๋ยวคุณไปลองแกะซัพพอร์ตดูว่าแกะยากไหมอะไรได้ครับผมอันดับแรกผมไม่ค่อยมายเลยว่ามันจะใส่โทรศัพท์ได้ไหมเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมันน่าจะใส่ได้ที่ผมมายก็คือว่าเลโก้ของเราแปะลงไปบนนี้ได้หรือเปล่าแน่นไปแน่เลยอ่ะแน่นไปใช่ไหมเดี๋ยวนะลองบิดธรรมดาก่อนนะครับเอ้ยเข้าได้เขาแบบรู้สึกดีป่ะเขาแบบโคตรแน่นโอ้ซึ่งในเคสเนี้ยโคตรแน่นดีเพราะว่ามันจะได้ติดกับเคสไงแต่อันนี้เป็นแค่2x2เราจะลองสมมติ4x4โอเคมันน่าจะแน่นโคตรเลยอ่ะเอาค้อนตอกไหมเดี๋ยวนะน่าจะมีปัญหาละเหมือนมันแบบมันถ่างเกินอ่ะเข้าใจแล้วเพราะว่าสเกลมันอัพหมดเลยแปลว่าไม่เวิร์กว่ะใช่ไม่เวิร์กอย่างนี้ไม่เวิร์กว่ะ
ใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรเคสนี้เอาไว้ต่อกับอะไรที่ฐาน2คูณ2ถือว่ายังต่อได้อยู่ ใช่ หรือถ้าเกิดแบบของเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนฐาน ให้เป็น2คูณ2 ให้เป็น2คูณ2 ก็คือต่อได้ ก็อาจจะหายแล้ว อันไหนเรามาลองดูกัน เรียบร้อยว้า มันใส่กระเป๋าได้จริงๆเหรอวะโดยที่ไม่หลุดอ่ะ ได้นะ ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ต้องอัพพลายนิดหน่อย ก็ adjust นิดเดียว เดี๋ยวผมแก้ได้ผมเข้าใจละผมสามารถ ลดความห่างของ ได้ผมว่าผมทำได้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องดูของว่าโทรศัพท์ใส่ได้ไหมไม่ค่อยหลุดหมายถึงว่ามันหลุดนะแต่ว่ามันไม่ได้หลุดสวยเฮ้ยปิ้นตั้งนานน่ะ ผมมีจิตวิญญาณเมเกอร์ผมไม่ปล่อยให้อะไรแค่เนี้ย ไอ้แค่เนี้ยมันมาหยุดยั้งผมได้หรอ ทำรายการบอสแกะซัพพอร์ตไหมถ้าเปิดปิ้นฟาร์มได้ทำทุกวันอะอะไรอย่างเงี้ย นี่ ASMR อะไรเนี่ย ขอดูอินโทรหน่อยฮะบอสแกะซัพพอร์ตเป็นไงฮะ โอ้โหการแก้ปัญหาแบบ engineering ที่แท้จริง ต้องอย่างนี้ฮะ ใช่ โอเคครับอีก5 นาทีมาเจอกันครับผมหลังกาวแห้งครับ เดี๋ยวก่อนนะ เราสนใจแก่นี้ไปเลยไหม เอ้ยนายก็พูดถูกนะ โอ้อันนี้แข็งมาก โอ้แข็งมากๆอันนี้จะแกะยังไงไม่ให้แตกดีกว่าโอเคเราต้องใจเย็นๆเนาะค่อยๆไปอู้กู๊ดซาวป่ะกู๊ดซาวหรือแบดซาวกู๊ดซาวกู๊ดซาวกู๊ดซาวโอ้คือผมต้องใจกล้าๆแล้วเลือกเลเยอร์นั้นแล้วแทงเข้าไปเลยไงเข้าใจป่ะอีกไกลเลยวะ 1 minute 37 seconds later. ก่อนที่เราจะเสียเวลาดึงซัพพอร์ตมากกว่านี้นะครับ เรามาเทสมันก่อนดีกว่าไหมฮะ ว่ะ เฮ้ย โอ้โห เอาไม่ออกละเอาไม่ออกเลยเว้ยต้องใช้สิ่งประดิษฐ์เฮ้ยแต่มันแน่นแบบ โอ้โห แน่นกว่าของแท้อะแล้วผมสัมผัสได้เลยว่ามันแบบมัน reusable ด้วยมากกว่าอันนี้มันนิ่มไป มันน่าจะใส่ถอดได้หลายรอบอะวู้ เสียงดูแบบไว้ใจได้ นี่คือไฟล์เดียวกันกับ กับอันนี้ ใช่อันนี้ไฟล์เดียวกัน เมื่อกี้เราติดกันอยู่ที่อันนี้นะฮะ ใช่ไหม วัดเอาดูความเป็นไปได้ดิ คุณดูนิ้วผม โอ้อันนี้มันไม่ควรจะเข้าได้ด้วยซ้ำนะครับ มันเกินนะครับเพราะว่าผมเซตไม่ดี เกิดจากอะไรครับอย่างนี้สเกลมันเท่ากัน ผ ใช่ ม ไหม ว่าผมฉีดพลาสติกเยอะไป ผมต้องลดปริมาณฉีดพลาสติก ผมอยากรู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นยังไง เมื่อกี้เราลองกับชิ้นนี้ฮัลโหลชิ้นนี้ มันอยากโฟกัสผมอะไฮ ชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นนี้ครับ อันนี้คือเราติดได้แบบแน่นๆเราจะขยับไปชิ้นที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงเป็นอันนี้ ไม่ได้หรอกอุ้ยได้ว่ะโอ้ยเจ็บแทนเลยเอ้ยโอ้โหได้แข็งไม่หลุดจบพักโฆษณาครับของอันนี้ถือว่าอันนี้ไม่เวิร์กอันนี้ดีกว่าอันเนี้ยแห้งแล้วมาทำมือถือมาลองใส่ดิอันนี้สำคัญนะเพราะอันนี้มันจะบอกว่า102%เนี่ยมันใส่ได้ไหมยังไงโอ้ความรู้สึกเป็นไง perfect แน่นๆเลยฮะแน่นๆเลยเชี่ยผมทำเคสมือถือได้แล้วอ่ะ ในมุมมองของคนที่พิมพ์3 มิติผมเข้าใจแล้วว่าตอนนี้ผมจะแก้มันยังไงมันสำคัญมากเลยที่ผมทำไมผมต้องพิมพ์2ชิ้นเนี้ยข้อที่1คือที่ผมพิมพ์ชิ้นนี้เป็นเพราะว่าผมอยากรู้ว่า iPhone เนี่ยที่คุณบอกว่าแน่นน่ะถ้าผมเพิ่มความใหญ่ไปนิดนึงอ่ะมันจะใส่พอดีขึ้นไหมมันจะหลวมไปหรือคับไปปรากฏว่ามันพอดีแปลว่าผมรู้แล้วว่าผมจะทำให้มันพอดีได้ด้วยไซส์ไหนอันนี้เรื่องของ iPhone ส่วนเรื่องของปุ่มผมก็รู้แล้วว่าการขยายสเกลไม่เวิร์กและอีกอันนึงผมก็รู้แล้วว่าไอ้พลาสติกเนี่ยเวิร์กแปลว่าผมเอา2ไอเดียเนี่ยมารวมกันผมจะสามารถสร้าง the perfect case ให้คุณได้อันนี้ก็ทำมา 4-5 รอบแล้วอ่ะนี่เป็นรอบที่ 4 แล้วก็คิดว่าจะประสบความสำเร็จรอบที่5แต่ว่าณตอนนี้คืนนี้คุณต้องประกอบให้เสร็จทั้งหมด
อือฮึ ใช่ไหมเพื่อเป็นผลงาน ซึ่งมันจะไม่ทันกับเคสใหม่ที่ผมพิมพ์ขึ้นมา ซึ่งอาจจะเสร็จไปในพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ผลงานที่เป็นประจักษ์นะครับของบอสเป็นฟาร์ม ทำให้คนดูรู้เลยว่าตอนนี้ฟาร์มผมยังไม่พร้อมรับงานใครนะ ตอนนี้ แค่ปริ้นเคส iPhone แม่งแค่อันเดียวทำแม่งเป็นอาทิตย์ แต่ว่าอนาคตคุณก็เห็นแล้วว่าเรามีศักยภาพ ก็ติดต่อมาคุยกันได้นะครับ งานเราก็คอสตอมเมดอาจจะมีชิ้นเดียวในโลกจริง ครับ โอเคครับ เพราะว่ามีตำหนิ ใช่ครับ ใช่ครับ เราทำกี่รอบก็ไม่เหมือนเดิมครับ ว้าว อันนี้นี่ทำจากขวดน้ำพลาสติกนะครับเนี่ย เป็นพลาสติก PET นะครับ โอ้แล้วดูความโปร่งแสงของมันเนี่ย เคสโทรศัพท์ที่ทำจากขวดน้ำพลาสติกนะครับ